โลเซตัส บาราฮัมสวัสดีค่ะยินดีกลับสู่ช่องลอมคอมโมโดสวันนี้โรเนี่ยจะมาเล่าเรื่องของกลุ่มโรเซตัสกลุ่มที่ขึ้นชื่อเรื่องของการค้ายาเสพติดและวีรกรรมในเม็กซิโกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเรื่องที่เพื่อนๆเนี่ยขอมานานมากแต่วันนี้นะคะจะมาขอเล่าเชิงสารคดีการเล่าของคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่เพื่อการนำเสนอเพื่อสนับสนุนอาชญากรแต่เป็นการเล่าเพื่อเป็นกรณีศึกษาให้กับผู้ที่ต้องการทราบเรื่องราวของวีรกรรมของพวกอาชญากรที่โหดร้ายในต่างประเทศเพื่อทราบถึงผลกระทบของการเป็นอาชญากรผลกระทบต่อบุคคลอื่นและประเทศชาติซึ่งคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรงและละเอียดอ่อนจึงขอเตือนให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังและผู้ชมควรจะมีอายุ20 ปีขึ้นไปเท่านั้นและก่อนที่จะไปรับชมกันนะคะก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะการก่อตั้งโรเซตัสเราจะพูดถึง2องค์กรหลักๆที่มีบทบาทสำคัญอย่างชัดเจนได้แก่กลุ่มกัปคาร์เทลซึ่งมีบทบาทอย่างต่อเนื่องในรัฐและกลุ่มเซตัสซึ่งสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลุ่มกัปคาร์เทลมีต้นกำเนิดมาจากองค์กรลักลอบขนวิสกี้ในเมืองมาตาโมโรสรัฐตามาริปัสนำโดยในฮวนเนโปมูซิโนเกราซึ่งได้ลักลอบนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปยังรัฐเท็กซัสในช่วงปี 1930 โดยอาศัยประโยชน์จากช่วงที่สหรัฐอเมริกามีการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงกลางปี 1980 ในฮวนเกราก็เริ่มทยอยโอนตำแหน่งผู้นำองค์กรให้กับในฮวนอาเบโกหลานชายของเขาภายใต้การนำของเขาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของกลุ่มค้ายากับคาร์เทลก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่การค้ายาเสพติดขนาดใหญ่โดยอาศัยข้อได้เปรียบจากตลาดยาเสพติดระหว่างประเทศในฮวนอาเบโกก็ได้รับประโยชน์จากทำเลที่ตั้งของรัฐตามาริปัสอันเป็นเอกสิทธิ์ของเขารัฐตามาริปัสน่าจะเป็นรัฐที่ผู้ค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกันใฝ่ฝันมากที่สุดค่ะเนื่องจากมีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้ขนส่งยาเสพติดไปยังสหรัฐอเมริกามีพรมแดนติดกับสหรัฐอเมริกายาวมากมีแนวชายฝั่งมหาสมุทรที่กว้างใหญ่และเมื่อเทียบกับรัฐชายแดนและรัฐชายฝั่งอื่นๆเช่นบาฮาแคลิฟอร์เนียและโซโนราและเมืองชายแดนอื่นๆแล้วก็ถือเป็นจุดหมายปลายทางที่ใกล้ที่สุดการเติบโตของกลุ่มค้ายากับคาร์เทลเป็นไปอย่างน่าทึ่งในช่วงต้นปี 1990 จนถึงขั้นที่มีการคาดเดาเกี่ยวกับการปฏิบัติการพิเศษจากทางการเม็กซิโกที่มีต่อนายฮวนอาเบโกน่าแปลกที่ความเป็นผู้นำของเขาจะอยู่ได้นานกว่าวาระการดำรงตำแหน่ง 6 ปีของนายคาร์ลอส ซาดินัส เดกอตารีเพียงเล็กน้อยเนื่องจากเพียง 13 เดือนหลังจากวาระสิ้นสุดลงเขาก็ถูกจับกุมในวันที่ 14 มกราคม 1996 นอกจากนี้รัฐบาลเม็กซิโกยังสั่งให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนทันทีโดยอาศัยอำนาจตามสัญชาติอเมริกันของเขาการกระทำนี้ทำให้นายฮวนอาเบโกไม่สามารถฉวยโอกาสจากการทุจริตในระบบเรือนจำของเม็กซิโกเพื่อบริหารแก๊งค้ายากับคาร์เทลจากเรือนจำต่อไปได้ซึ่งการล้มสลายของนายฮวนอาเบโกก็จุดชนวนให้เกิดการต่อสู้ภายในเพื่อแย่งชิงอำนาจควบคุมแก๊งค้ายาเนื่องจากไม่มีลำดับการสืบทอดอำนาจตามสายเลือดในขณะที่อุมเบโตกาเซียอาเบโกน้องชายของนายฮวนอาเบโกก็ถูกจำคุกตั้งแต่ปี 1994 ส่งผลให้มี2 ฝ่ายแย่งชิงอำนาจควบคุมฝ่ายหนึ่งก็คือซาบาดอร์โกเมตเอเรราหรือที่รู้จักกันในชื่อชาวาโกเมตและโอซิลกาเดนัสกินเลนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือออสการ์มันแอเบเดเลออนและอูโกบันโดเมโรเมดินากาซาหรือที่รู้จักกันในชื่อเอลเลเดลอสตินเอเลสในช่วงแรกความเป็นผู้นำตกเป็นของออสการ์เดเลออนเพราะเขาสามารถรักษาแหล่งจัดหายาเสพติดไว้ได้หลังจากที่นายฮวนอาเบโกถูกส่งตัวข้ามแดนเนื่องจากเขาเป็นผู้ติดต่อหลักระหว่างกลุ่มค้ายากาลีและกลุ่มค้ายากับคาร์เทลแต่ความเป็นผู้
ผู้นำของเขาอยู่ได้เพียงไม่กี่เดือนค่ะหลังจากที่เขาถูกจับกุมในเดือนพฤษภาคม 1997 เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้นะคะอีกฝ่ายหนึ่งจึงฉวยโอกาสและเข้าควบคุมองค์กรนายซาวาดอร์โกเมซวางแผนโจมตีนายอูโกกาซาเกือบจะในทันทีในเดือนพฤษภาคมเดียวนั้นเองอูโกกาซาเนี่ยรอดชีวิตและเขาก็ได้ตัดสินใจถอนตัวออกจากกิจกรรมอาชญากรรมชั่วคราวกลุ่มค้ายากับคาร์เทลเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของซาวาดอร์โกเมซและกาเดนัสกิลเลนซึ่งในซาวาดอร์โกเมซเนี่ยก็ทุ่มเทความพยายามในการกำจัดคู่แข่งและใช้เวลาไปกับกิจกรรมยามว่างมอบหมายการดำเนินงานและกิจกรรมเชิงพาณิชย์ให้กับกาเดนัสกิลเลนในช่วงเวลานี้เองดูเหมือนว่าซาวาดอร์โกเมซเนี่ยจะมองว่ากาเดนัสกิลเลนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตนมากกว่าจะเป็นหุ้นส่วนกันและแม้จะมีโครงสร้างแบบคู่ขนานก็ตามแต่ก็กินเวลาเพียงช่วงเวลาสั้นๆการต่อสู้ภายในหลังจากเกิดการจับกุมในฮวนอาเบโกนั้นกินเวลานานกว่า 2 ปีโดยมีตำแหน่งผู้นำเพียง 2 ตำแหน่งในช่วงเวลาสั้นๆและความพยายามหลายครั้งในการแก้ไขปัญหาการสืบทอดอำนาจหลังจากนั้นไม่กี่เดือนกาเดนัสกิลเลนไม่ขออดทนอีกต่อไปก็ได้ลงมือโจมตีครั้งสุดท้ายและกำจัดซาวาดอร์โกเมซในปี 1998 ด้วยการสนับสนุนจากอาตูโร กุสมันเดเซนาอดีตนายทหารชั้นสูงที่เขาแต่งตั้งให้เป็นบอดี้การ์ดซึ่งในขณะเดียวกันเขาก็ได้พบกับกินเบโตกาเซียเนนาหัวหน้ากลุ่มค้ายากับคาร์เทลในเมืองมิเกลอาเลมันรัฐตามาริปัสกาเดนัสกิลเลนได้ยุติปัญหาการสืบทอดตำแหน่งภายในองค์กรในที่สุดเหตุการณ์นี้มีความสำคัญอย่างมากจนส่งผลเชิงสัญลักษณ์นามแฝงของกาเดนัสกิลเลนเปลี่ยนจากเอลชาปาริโตเป็นเอลมาตาอามิโกสและถือเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มเซตัสกลุ่มแรกในแวดวงอาชญากรรมในขณะนั้นการพังงาดขึ้นของกลุ่มเซตัสมีหลายรูปแบบแต่มีความเห็นพ้องกันว่ากาเดนัสกิลเลนได้มอบหมายให้อาตูโร กุสมันคัดเลือกบุคลากรที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีเพื่อทำหน้าที่เป็นผู้คุมการส่วนตัวของเขาด้วยเหตุนี้อาตูโร กุสมันจึงรับหน้าที่ในการโน้มน้าวใจหาคนร่วมกลุ่มมาทำความรู้จักนายอาตูโร กุสมันเดเซนาเขาเกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม 1976 ในหมู่บ้านที่ยากจนแห่งหนึ่งในเมืองปรวยบาประเทศเม็กซิโกและจบการศึกษาระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายก่อนที่จะเข้าร่วมกองทัพเม็กซิโกเพื่อหลีกหนีความยากจนพรสวรรค์และพฤติกรรมก้าวร้าวของเขาเนี่ยทำให้เขาได้รับตำแหน่งในกองกำลังทหารชั้นยอดของเม็กซิโกที่ชื่อว่า GAFE ซึ่งเดิมได้รับการฝึกฝนในกลยุทธ์เพื่อต่อต้านกลุ่มซาปาติสตาและการค้นหาจับกลุ่มสมาชิกขององค์กรค้ายาเสพติดของเม็กซิโกในปี 1994 อาตูโร กุสมันได้รับการฝึกฝนทางทหารจากหน่วยรบพิเศษของอิสราเอลการฝึกฝนของเขาเริ่มมีขึ้นหลังจากที่กลุ่มกบฏซาปาติสตามากกว่า 3,000 คนเข้ายึดเมืองหลายแห่งทั่วรัฐเชียปัสทางตอนใต้ของเม็กซิโกในปี 1994 การก่อกบฏครั้งนั้นเป็นการลุกขึ้นยืนเชิงสัญลักษณ์เพื่อต่อต้านความยากจนและการปกครองแบบพรรคเดียวของพรรคปฏิวัติสถาบันหรือ PRI และกลุ่มกบฏจำนวนมากได้จับอาวุธขึ้นต่อสู้แต่รัฐบาลเม็กซิโกได้ส่งกองกำลังทหาร GAFE เข้ามาปราบปรามกลุ่มซาปาติสตาภายในไม่กี่ชั่วโมงกลุ่มซาปาติสตา34 คนถูกสังหารและอีก3 คนถูกจับกุมโดยทหารกลุ่มต่อต้านการก่อความไม่สงบของอาตูโร กุสมันศพของพวกเขาถูกนำไปฝังไว้ริมฝั่งแม่น้ำโดยหูและจมูกถูกตัดออกอาตูโร กุสมันเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ฉลาดที่สุดได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและนองเลือดที่สุดของกองทัพ GAFE เขาถูกส่งตัวไปยังรัฐตามาริปัสทางตอนเหนือขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยในเมืองมิเกลอาเลมันรัฐตามาริปัสเขาได้รับการคัดเลือกจากแก๊งค้ายาของกาเดนัสกิลเลนหัวหน้ากับคาร์เทลอาตูโร กุสมันทำงานร่วมกับแก๊งค้ายากับคาร์เทลครั้งแรกโดยได้รับสินบนจากกาเดนัสกิลเลนและเพิกเฉยต่อการขนส่งยาเสพติดของแก๊งค้ายาการจ่ายเงินเช่นนี้เป็นเรื่องปกติในหมู่ผู้บัญชาการทหารแต่ถึงแม้ทหารมักจะรับสินบนจากเจ้าพ่อค้ายาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่พวกเขาจะหลบหนีออกจากกองทัพและเข้าร่วมกลุ่มทหารมองว่าสินบนเป็นผลประโยชน์ต่องานและเจ้าหน้าที่ก็ยืนหยัดในความคิดที่ว่า
พวกเขาเป็นผู้ปกป้องประชาชนชาวเม็กซิกันแต่อาร์ตูโร กุสมันได้ทำลายรูปแบบดังกล่าวและออกจากกองทัพในปี 1997 อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้าเพื่อไปทำงานเต็มเวลาให้กับองค์กรค้ายาเสพติดอาร์ตูโร กุสมันออกจากกองทัพเพื่อแสวงหาค่าตอบแทนที่สูงขึ้นเนื่องจากสมาชิกแก๊งค้ายาหลายคนใช้ชีวิตอย่างหรูหราและมีรายได้มากกว่าสมาชิกของกองกำลังทหารมากกว่าทั้งชีวิตของทหารที่จะหามาได้อย่างไรก็ตามค่ะจริงๆแล้วเขาก็น่าจะใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายในฐานะสมาชิกทหารที่ประสบความสำเร็จในกองทัพและการที่เขาตัดสินใจเข้าร่วมแก๊งค้ายามันทำให้เขากลายเป็นผู้หลบหนีและเพิ่มโอกาสในการถูกจับกุมหรือถูกฆ่าดังนั้นเหตุในการแปรพรรคของเขาอาจจะเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยของเม็กซิโกมากกว่าและการปกครองที่ล้มเหลวของพรรค PRI ทหารจำนวนมากที่เคยละเมิดสิทธิในระบอบเก่าต่างหวาดกลัวต่อนิวเม็กซิโกและประชาธิปไตยที่ตามมาแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเกิดขึ้นจากครอบครัวของผู้สูญหายที่เดินขบวนในเมืองเม็กซิโกเจ้าหน้าที่ทหารจำนวนมากถูกตัดสินว่ามีความผิดในศาลทหารในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชนและคอร์รัปชันเป็นเวลาหลายปีที่นายพลทหารบางคนรับสินบนจากกลุ่มค้ายาท่ามกลางความวุ่นวายเหล่านี้อาร์ตูโร กุสมันยอมรับว่าเขาจะได้ดีกว่าหากอยู่นอกระบบทหารและเป็นผู้นำของโลเซตัสแทนกาเดนัส กิเลนจึงขอให้อาร์ตูโร กุสมันช่วยเขาคัดเลือกและจัดตั้งหน่วยสังหารที่ดุเดือดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับแก๊งค้ายาของเขาต่อมาเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางเม็กซิโกได้เปิดเผยบทสนทนาระหว่างทั้งสองหลังจากผู้ให้ข้อมูลรายหนึ่งได้แจ้งข้อมูลของหน่วยค้ายาที่ก่อตั้งใหม่ฉันต้องการผู้ชายที่ดีที่สุดคุณต้องการคนแบบไหนล่ะชายติดอาวุธที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาคนเหล่านี้มีอยู่ในกองทัพเท่านั้นแต่ฉันต้องการพวกเขามาทำความรู้จักกับโอเซียน กาเดนัส กิเลนเขาเกิดวันที่ 18 พฤษภาคม 1967 เขาเป็นอดีตเจ้าพ่อค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกันและอดีตผู้นำสูงสุดของกราฟคาร์เทลอย่างที่กล่าวไปเดิมเป็นช่างเครื่องในเมืองมาตาโมโรสรัฐตามาริบัสเขาเข้าร่วมกลุ่มโดยการฆ่าเพื่อนและคู่แข่งของเขาก็คือซันวาดอร์ โกเมสเมื่อการเผชิญหน้ากับกลุ่มคู่แข่งรุนแรงขึ้นกาเดนัส กิเลนเขาได้แสวงหาและคัดเลือกผู้หลบหนีมากกว่า30 คนจากกองกำลังทหารเพื่อจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มโลเซตัสเพื่อทำหน้าที่เป็นกองทัพรับจ้างส่วนตัวของกราฟคาร์เทลในปี 1997 กลุ่มกราฟคาร์เทลก็ได้เริ่มรับสมัครบุคลากรทางทหารในจอร์จ มาดาโซ กูเอลาก็ได้จัดตั้งระบบความมั่นคงสาธารณะแห่งชาติขึ้นเพื่อต่อสู้กับกลุ่มค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนสหรัฐเม็กซิโกหลังจากที่กาเดนัส กิเลนเข้าควบคุมกลุ่มกราฟคาร์เทลได้อย่างสมบูรณ์ในปี 1999 เขาพบว่าตัวเองต้องต่อสู้อย่างไม่หยุดยั้งเพื่อรักษาองค์กรและความเป็นผู้นำที่เฉาโฉของเขาไว้และได้แสวงหาสมาชิกของกองกำลังพิเศษของกองทัพบกเม็กซิโกเพื่อมาเป็นกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มกราฟคาร์เทลเป้าหมายของเขาก็คือการปกป้องตัวเองจากกลุ่มค้ายาเสพติดคู่แข่งและจากกองทัพเม็กซิโกเพื่อปฏิบัติหน้าที่สำคัญในฐานะผู้นำของกลุ่มค้ายาเสพติดที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเม็กซิโกหนึ่งในผู้ติดต่อแรกๆของเขาก็คือร้อยโทอาร์ตูโร กุสมัน เดเซนาของกองทัพบกนั่นเองอย่างที่เราได้กล่าวถึงเขาไปในตอนต้นในบรรดาผู้แปรพรรคดั้งเดิมได้แก่เจมี กอนซาเลส ดูรันเคซุส เอริเก เลคอน อากุยลาและเอริเบโต ลาดกาโนซึ่งคนหลังถือเป็นผู้นำพายุคใหม่ของการค้ายาเสพติดในเม็กซิโกในระหว่างปี 2001 ถึง 2008 ซึ่งองค์กรของกราฟคาร์เทลและโลเซตัสเรียกรวมกันว่าลาโกมปาเนียสุดท้ายโรเซตัสก็ได้ถือกำเนิดขึ้นหนึ่งในภารกิจแรกๆของโรเซตัสคือกำจัดโลชาโชดซึ่งเป็นกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดภายใต้คำสั่งของมิเลนิโอคาร์เทลซึ่งโต้แย้งเส้นทางการค้ายาเสพติดกับกลุ่มกราฟคาร์เทลของเมืองตามาริปัสในปี 2003 แก๊งนี้ถูกควบคุมโดยเอลชาโชซึ่งตัดสินใจทรยศต่อกราฟคาร์เทลและเปลี่ยนพันธมิตรไปที่กลุ่มตีหัวหน้าคาร์เทลแต่ในที่สุดเขาก็ถูกโรเซตัสฆ่าเมื่อกาเดนัส กิเลนรวบรวมตำแหน่งและอำนาจสูงสุดของเขาไว้ได้เขาก็ขยายภารกิจของโรเซตัสและเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลายเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดสำหรับกลุ่มกราฟคาร์เทล
พวกเขาเริ่มจัดการลักพาตัวเรียกเก็บภาษีเรียกเก็บหนี้เรียกค่าคุ้มครองควบคุมธุรกิจการรีดไถจัดหาแหล่งจำหน่ายโคเคนและเส้นทางการค้าที่เรียกว่าพลาซ่าและสังหารศัตรูโดยมักจะกระทำด้วยความป่าเถื่อนที่โหดร้ายเพื่อตอบสนองต่ออำนาจที่เพิ่มขึ้นของกรับคาร์เทลและต่อคู่แข่งอย่างซินาโลอาคาร์เทลคาร์เทลได้จัดตั้งกลุ่มที่มีอาวุธหนักและฝึกฝนมาอย่างดีที่รู้จักกันในชื่อโลดเนโกสกลุ่มนี้ดำเนินการคล้ายกับโรเซตัสแต่มีความซับซ้อนและประสบความสำเร็จน้อยกว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่เชื่อว่าจุดเริ่มต้นของสงครามยาเสพติดในเม็กซิโกไม่ได้เริ่มต้นในปี 2006 เมื่อนายเฟลิเปกันเดรอนได้ส่งกองกำลังไปยังมิโชอากังเพื่อหยุดยั้งความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นแต่มันเริ่มต้นในปี 2004 ที่เมืองชายแดนนูโวลาเรโดเมื่อกลุ่มกรับคาร์เทลและกลุ่มโรเซตัสต่อสู้กับกลุ่มซินาโลอาคาร์เทลและกลุ่มโรดเนโกสจริงๆแล้วนะคะการพัฒนาและความแข็งแกร่งของพวกโรเซตัสมีอยู่3ประการหลักๆประการแรกต้องพิจารณาว่ากลุ่มเซตัสได้ยกระดับความรุนแรงของอาชญากรรมองค์กรในเม็กซิโกขึ้นไปอีกขั้นอำนาจการยิงระดับการฝึกฝนความรู้เชิงยุทธวิธีและความโหดร้ายที่พวกเขาใช้ปฏิบัติการล้วนเป็นข้อได้เปรียบอันน่าประทับใจของกลุ่มค้ายากับคาร์เทลแน่นอนว่าองค์กรคู่แข่งต้องปรับตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกครอบงำโดยยกระดับความโหดร้ายและความรุนแรงขั้นรุนแรงของตนให้เป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นประการที่2พวกเขาพัฒนารูปแบบแฟรนไชส์ของการก่ออาชญากรรมซึ่งเป็นเหตุผลร่วมกับการเปิดตัวของกลุ่มโรเซตัสในเมืองการกำจัดคู่แข่งที่มีศักยภาพและการร่วมมือกับกองกำลังตำรวจท้องถิ่นจากนั้นพวกเขาจึงคัดเลือกผู้ที่มีบทบาทในท้องถิ่นให้รับผิดชอบพื้นที่ที่กำหนดและรายงานผลกำไรบางส่วนให้กับผู้นำกลุ่มเซตัสและกลุ่มค้ายากับคาร์เทลประการที่3กลุ่มเซตัสไม่เพียงแต่พยายามควบคุมพื้นที่ค้ายาเสพติดเท่านั้นแต่อิทธิพลของพวกเขายังเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในท้องถิ่นซึ่งปรากฏให้เห็นในรูปแบบของการเก็บปีโซหรือการเรียกเก็บเงินและก็กิจกรรมก่อเหตุอื่นๆเช่นการลักพาตัวและการกันโชคทรัพย์ยิ่งไปกว่านั้นยังเกี่ยวข้องกับการควบคุมธุรกิจที่เป็นทางการตั้งแต่การแข่งม้าการดำเนินงานศูนย์การค้าไปจนถึงการประมูลของรัฐบาลด้วยกล่าวโดยสรุปก็คือสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการดึงทรัพยากรจากสถานใดสถานที่หนึ่งนั่นหมายความว่ากลุ่มเซตัสมุ่งเน้นไปที่การขยายอาณาเขตขององค์กรและการเปิดช่องทางธุรกิจใหม่ๆเช่นการกันโชคทรัพย์ทางการค้าการลักพาตัวการค้ายาเสพติดการขโมยน้ำมันเชื้อเพลิงการค้าผิดกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์และการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างลับๆในขณะที่ผู้นำของกลุ่มกับคาร์เทลมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างแหล่งรายได้หลักนั่นก็คือการค้ายาเสพติดข้ามชาติโดยส่วนใหญ่ใช้สะพานข้ามประเทศมาตาโมโรสบราวสบิเลและเรโซนาMCA เยนปฏิสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างทั้งสองนี้ถูกจำกัดและเพิ่มความเป็นอิสระและความสามารถในการดำเนินงานของกลุ่มเซตัสเนื่องจากพวกเขาได้รับรายได้โดยตรงที่เป็นอิสระจากผู้นำของกลุ่มกรับคาร์เทลส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเซตัสและกลุ่มอื่นๆกระบวนการขยายตัวขยายออกไปตามแนวชายฝั่งอ่าวเม็กซิโกไปไกลถึงอเมริกากลางรวมถึงนูโวเลออนซากาเตกัสซาลุยโปโตซีโกอาวิลาอิดันโกและเชียปัสโรเซตัสได้ต่อสู้อย่างดุเดือดกับองค์กรคู่แข่งในดินแดนต่างๆตั้งแต่มิโชอากังเพื่อควบคุมท่าเรือลาซาโรกาเดนัสไปจนถึงกัวเตมาลาเพื่อเข้าถึงโคเคนและเส้นทางอพยพในอเมริกาใต้กระบวนการขยายตัวนี้ยังเกี่ยวข้องกับการสรรหาสมาชิกใหม่ส่งผลให้แกนนำของโรเซตัสเติบโตขึ้นการตอบสนองของเจ้าหน้าที่และกลุ่มอาชญากรนำไปสู่การลดจำนวนผู้นำกลุ่มเซตัสไม่ว่าจะผ่านการลอบสังหารการจับกุมหรือแม้แต่การลัดทิ้งองค์กรจนกระทั่งอาตูโร กุสมันถูกทหารเม็กซิกันยิงเสียชีวิตภายในร้านอาหารเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2002 ในเมืองมาตาโมโรสรัฐตามาริปัสหลังจากที่กองทัพเม็กซิกันพบเห็นเขาบันทึกถูกระบุว่าอาตูโร กุสมันไปที่ร้านอาหารเพื่อดื่มแอลกอฮอล์แรงๆ 2-3 แก้วสูดโคเคนเข้าไปแล้วตัดสินใจไปเยี่ยมภรรยาน้อยของเขาก็คือนางอันนาเบอร์ธาซึ่งอาศัยอยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึกและเพื่อไม่ให้ใครมารบกวนอาตูโร กุสมันจึงสั่งให้ลูกน้องปิดกั้นถนนและควบคุมการจราจรแต่เพื่อนบ้านคนหนึ่งได้โทรแจ้งกองทัพเม็กซิกันมาเมื่อทหารมาถึงอาตูโร กุสมันไม่สามารถป้องกันตัวเองได้และถูกยิงเสียชีวิต
หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยได้มีการนำดอกไม้ไปวางไว้บนทางเท้าหน้าร้านอาหารและหลุมศพของเขาเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาและมีอนุสรณ์ต่างๆถูกวางไว้ในรัฐโออาซากาเพื่อเป็นการยกย่องเขาซึ่งในการแก้แค้นของโรเซตัสนะคะสำหรับการลอบสังหารของอาร์ตูโร กุสมันพนักงาน4 คนของสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยถูกลักพาตัวและถูกฆ่าใกล้กับเมืองเลโนซารัฐตามาลิปัสในต้นปี 2003 โดยกล่าวหาว่าทำโดยลูกน้องของกาเลน นัสกิเลนไม่ถึง4 เดือนหลังจากการเสียชีวิตของอาร์ตูโร กุสมันเนี่ยกองทัพเม็กซิโกได้จับกุมหัวหน้าแก๊งค้ายากรับคาร์เทลและรองหัวหน้าในโรเซตัสก็คือนายกาเดนัสกิเลนในวันที่ 14 มีนาคม 2003 ในโรเกริโอ ปิซานาหรือ C2 จะถูกจับกุมในเดือนตุลาคม 2004 ดังนั้นเอริเบโต ลาสกาโนหรือ C3 จึงขึ้นเป็นผู้นำของกลุ่มกึ่งทหารและกลายมาเป็นผู้นำที่โหดเหี้ยมเฉาโฉของกลุ่มค้ายาโรเซตัสที่เป็นอิสระในปัจจุบันค่ะการเสียชีวิตของอาร์ตูโร กุสมันถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญครั้งแรกของรัฐบาลเม็กซิโกในการต่อต้านกลุ่มโรเซตัสแต่มีการอ้างว่าอาร์ตูโร กุสมันถูกสังหารโดยคนของเขาเองตามคำสั่งของกาเดนัสกิเลนเหตุผลเพราะหวาดกลัวอำนาจสูงสุดของอาร์ตูโร กุสมันปี 2005 DEA ประเมินว่าจำนวนสมาชิกจะลดลงระหว่าง 30-40 คนจากจำนวนทั้งหมด 83 คนซึ่งเป็นแกนหลักขององค์กรกระบวนการสรรหาบุคคลเข้าร่วมกลุ่มนะคะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ปี 1998 เท่านั้นแต่ยังคงมีการดำเนินการมาเรื่อยๆกลุ่มโรเซตัสค่อยๆรวบรวมทหารที่ผ่านการฝึกฝนเพียงเล็กน้อยอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจและแม้แต่อาชญากรซึ่งพวกเขาส่งไปยังค่ายฝึกของกลุ่มพวกเขายังเริ่มสรรหาหน่วยไคบิเลสซึ่งเป็นทหารชั้นยอดจากกองทัพกัวเตมาลาซึ่งได้รับการฝึกฝนที่เข้มงวดเพื่อชดเชยความสูญเสียของพวกเขาแน่นอนว่าการลดจำนวนทหารในกองทัพกัวเตมาลาลงมากกว่า 50% ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยของประธานาธิบดีออสการ์ แบเกอร์ โปโดโมช่วยให้พวกเขาสรรหาบุคลากรเข้ากลุ่มได้ง่ายขึ้นช่วงเวลา 2004 ถึง 2008 และในช่วงเวลานี้เองที่พี่น้องตระกูลเทรวิโย โมลาเรสซึ่งมีบทบาทสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิเกล อังเคล เทรวิโยหรือ C40ซึ่งเริ่มตัดสินใจเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรหลายอย่างตั้งแต่ปี 2009 แม้ว่าเอริเบโต ลาสกาโนจะยังคงดำรงตำแหน่งผู้นำของกลุ่มต่อไปก็ตามการปรากฏตัวของพี่น้องตระกูลเทวิโยมีความสำคัญด้วยเหตุผล2ประการแรกก็คือครอบครัวนี้เติบโตในกลุ่มเซตัสโดยมีประวัติความเป็นมาแตกต่างจากผู้ก่อตั้งเนื่องจากพวกเขาไม่ใช่บุคคลสำคัญทางทหารซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่ากลุ่มแกนหลักเดิมเริ่มอ่อนแอลงเนื่องจากการถูกจับกุมและการลอบสังหารประการที่2ก็คือเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงพลวัตระหว่างประเทศที่องค์กรนี้ยึดถือเนื่องจากครอบครัวเทวิโยเป็นครอบครัวอาชญากรชายแดนมีธุรกิจอยู่ทั้ง2ฝั่งของแม่น้ำริโอแกรนซึ่งจะเห็นได้อย่างชัดเจนจากการจับกุมโฮเซ เทรวิโยและการพิจารณาคดีของเขาในสหรัฐอเมริกาในปี 2013 จุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ของกลุ่มเซตัสคือการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนของกาเดนัส กิเลนในช่วงต้นปี 2007 ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าสงครามยาเสพติดซึ่งกำหนดโดยประธานาธิบดีเฟลิเป กันเดรอนเมื่อเขาเดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกากาเดนัส กิเลนเคยพิจารณาปฏิเสธข้อกล่าวหาการค้ายาเสพติดและการสมคบคิดที่สหรัฐอเมริกาฟ้องร้องเขาแต่ทนายความของเขาเตือนเขาว่าเจ้าพ่อค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกันคนสุดท้ายที่ทำเช่นนี้ก็คือนายฮวน กาเซีย อาเบโกก่อให้เกิดการแพ้คดีและถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตถึง11 ครั้งติดต่อกันและยังถูกบังคับให้ส่งมอบผลกำไรที่ผิดกฎหมายหลายล้านดอลลาร์ทนายแนะนำเขาว่ากลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือการร่วมมือกันการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของกาเดนัส กิเลนได้จุดชนวนให้เกิดกระบวนการ2กระบวนการที่เกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดซึ่งในระยะยาวได้เปลี่ยนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกให้กลายเป็นดินแดนนองเลือดอีกในแง่หนึ่งมันหมายถึงอำนาจปกครองของตนเองที่มากขึ้นและการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเซตัสเมื่อเทียบกับองค์กรแม่ของพวกเขาแล้วเนื่องจากกลุ่มกัปคาร์เทลไม่มีสถานะในการกำหนดอาณาเขตหรือภารกิจอีกต่อไปแต่จะ
ำเป็นต้องรักษาทัศนคติที่ร่วมมือกันกับผู้ใต้บังคับบัญชาเดิมเคารพอาณาเขตของพวกเขาและไม่สามารถป้องกันไม่ให้พวกเขามีส่วนร่วมในธุรกิจค้ายาเสพติดขนาดใหญ่มากขึ้นได้กรณีทางตอนเหนือของรัฐโกอาวิลลาเป็นตัวอย่างของเรื่องนี้ซึ่งเราก็จะกล่าวถึงในภายหลังค่ะแต่ในทางกลับกันการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนของกาเดนัสกิเลนไปยังสหรัฐอเมริกานั้นหมายถึงการอ่อนกำลังขององค์กรของเขาซึ่งถูกเข้าใจมากขึ้นว่าเป็นพันธมิตรระหว่างอดีตกลุ่มกัฟคาร์เทลและกลุ่มเซตาสมากกว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบยอมจำนนผลกระทบของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นค่อยเป็นค่อยไปกาเดนัสกิเลนยังคงเป็นผู้นำกลุ่มกัฟคาร์เทลตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปี 2009 ซึ่งเป็นช่วงที่เขายังอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วสิ่งนี้เป็นไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับความร่วมมือจากทางการสหรัฐเท่านั้นหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐได้แทรกซึมเข้าไปในคนสนิทคนหนึ่งของกาเดนัสกิเลนตั้งแต่ปี 2001กาเดนัสกิเลนสามารถสื่อสารกับผู้นำของกลุ่มกราฟคาร์เทลและกลุ่มโรเซตัสผ่านทางในฮวนเคซุสเกเรโรชาปาซึ่งช่วยรักษาเสถียรภาพภายในองค์กรและควบคุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกดังนั้นแล้วจึงไม่น่าแปลกใจที่ตัวชี้วัดความรุนแรงโดยเฉพาะอัตราการฆาตกรรมไม่ได้เพิ่มขึ้นมากในภูมิภาคนี้ในช่วงไม่กี่ปีหลังของทศวรรษที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆของประเทศและเมื่อพิจารณาว่าสงครามยาเสพติดได้เริ่มต้นขึ้นเนื่องจากไม่มีความขัดแย้งระหว่างองค์กรอาชญากรรมในพื้นที่หลังจากการจับกุมกาเดนัสกิเลนหัวหน้ากลุ่มกัฟคาร์เทลและการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของเขาในปี 2007 การกระทำของโรเซตัสก็เปลี่ยนไปพวกเขาเริ่มกลายเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายเหมือนกันกับกัฟคาร์เทลและอิทธิพลของพวกเขาก็เติบโตขึ้นภายในองค์กรโรเซตัสเริ่มเติบโตอย่างอิสระจากกัฟคาร์เทลและในที่สุดก็เกิดการแตกแยกระหว่างพวกเขาในต้นปี 2010 ค่ะกลุ่มโรเซตัสและกลุ่มกัฟคาร์เทลได้แยกตัวออกจากกันก่อให้เกิดการเผชิญหน้าอย่างรุนแรงและนองเลือดในดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐตามาลิปัสการลุกฮือซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างอดีตพันธมิตรมีสาเหตุพื้นฐาน3ประการได้แก่การฆาตกรรมเอลคอนคอร์ดการทรยศต่อกาเดนัสกิเลนและในเชิงโครงสร้างก็คือการเติบโตของกลุ่มเซตัสทั่วประเทศวิกเตอร์เป็นย่าเมนโดซาหรือที่เรารู้จักในชื่อเอลคอนคอร์ดเป็นตัวแทนของกลุ่มเซตัสในเมืองเรโนซารัฐตามาลิปัสซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มค้ายากัฟคาร์เทลแม้ว่าเขาจะเป็นผู้นำกลุ่มแต่ก็ไม่ได้ประกาศสงครามทันทีเอลิเบอร์โต ลาสกาโนและมิเกลแอนเกล เตรวิโยพวกเขาได้ขอให้เอเซเกียน กาดินัสและเอดูอาราโด กาสตินยาส่งมอบมือสังหารมิฉะนั้นพวกเขาจะเริ่มโจมตีสมาชิกกลุ่มกัฟคาร์เทลการปฏิเสธของผู้นำกลุ่มเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการแตกหักอย่างเด็ดขาดระหว่าง2องค์กรกลุ่มเซตัสก็เริ่มรุกคืบที่ตามาลิปัสในช่วงปลายเดือนมกราคมเหตุผลประการที่2ของความแตกแยกก็คือการประณามของกาเดนัสกิเลนที่เห็นได้ชัดมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่มีการพยายามจับกุมเอริเบอร์โต ลาสกาโนทวีความรุนแรงขึ้นเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในการข่มเหงรังแกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่พยายามจับกุมเขาซึ่งเขาแทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้จากทักษะการเอาชีวิตรอดเอริเบอร์โต ลาสกาโนจึงเริ่มสืบสวนเหตุการณ์ประหลาดเหล่านี้ทันทีแหล่งข่าวรายหนึ่งแจ้งให้เขาทราบว่ากาเดนัสกิเลนกำลังเจรจากับทางการสหรัฐเพื่อลดโทษซึ่งอาจจะหมายความได้ว่าเขากำลังส่งมอบข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใต้บังคับบัญชาการดำเนินงานและทรัพย์สินของเขาให้กับระบบยุติธรรมของสหรัฐอันที่จริงแล้วสถานกงสุลสหรัฐอเมริกาประจำมอนเตเรเองก็ยืนยันข้อมูลว่าข้อมูลที่รวบรวมโดยหน่วยข่าวกรองสะท้อนให้เห็นว่าการแยกตัวครั้งนี้เป็นผลมาจากการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาในปี 2007 และการพิพากษาโทษเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2010 เรื่องนี้ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะเพราะเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นระบบของระบบยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาในการเจรจาลดโทษเพื่อแลกกับข้อมูลโดยจะไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพลวัตภายในองค์กรประเทศและเหยื่อผู้บริสุทธิ์
ระบบตุลาการของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบังคับให้ผู้ถูกคุมขังให้ความร่วมมือโดยข่มขู่ด้วยโทษที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และเสนอการลดโทษให้กับผู้ที่รับสารภาพและให้ความร่วมมือโดย DEA เนี่ยประณามทั้งผู้สมรู้ร่วมคิดและคู่แข่งสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าระบบนี้ทำงานครอบคลุมทุกด้านค่ะนั่นก็คือครอบคลุมทุกคนตั้งแต่ผู้ค้ายาเสพติดไปจนถึงผู้นำองค์กรต่างๆประเด็นนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการอธิบายสถานการณ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกเนื่องจากความร่วมมือกับ DEA เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ข้อตกลงที่ทำกับกาเดนัสกินเลนเท่านั้นเราต้องพิจารณาข้อตกลงที่จัดทำขึ้นกับอาชญากรระดับรองเช่นอันฟอนโซ กูเอลลาและเฮกเตอร์ โมเรโนซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการหายตัวไปและการฆาตกรรมในเมืองอเลนเดปิเอดัสเนกราสและซิงโกมานันติเอเลสการตัดสินโทษของกาเดนัสกินเลนสำหรับอาชญากรรมที่รวมถึงการฟอกเงินการทำร้ายร่างกายและการฆาตกรรมเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางและการสมรู้ร่วมคิดในการจำหน่ายยาเสพติดในสหรัฐอเมริกาเป็นต้นกาเดนัสกินเลนเนี่ยได้รับโทษจำคุกเพียง 25 ปีเท่านั้นเรื่องนี้เนี่ยยอมรับไม่ได้เลยค่ะกาเดนัสกินเลนยังไม่สมควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษเช่นนี้อย่างไรก็ตามค่ะสาเหตุหลักของความแตกแยกก็คือโครงสร้างเห็นได้ชัดว่าการขยายตัวและการปกครองของตนเองของกลุ่มเซตัสได้ทิ้งกลุ่มกับคาร์เทลไว้เบื้องหลังซึ่งในระยะกลางแสดงให้เห็นถึงความเสื่อมถอยอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับกลุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาในอดีตในเรื่องนี้เนี่ยกลยุทธ์ของเอเซเกียน กาเดนัสหรือนายโทนี่ ทอร์เมนตาและเอดูอาราโด คอร์ติลลาหรือนายเอลคอร์ดในการรักษาศูนย์กลางการค้ายาเสพติดแบบดั้งเดิมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมืองตาโมโลสและเรโนซากลับกลายเป็นผลเสียเพราะการขยายตัวของกลุ่มเซตัสไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาสามารถรวมศูนย์การค้ายาเสพติดจากนูโวลาเรโดไปยังลาเรโดได้เท่านั้นแต่ยังนำไปสู่การรุกคืบเข้าสู่ดินแดนอื่นๆเช่นจากปีเอดัสในกราสไปยังเอเกิลพารัฐเท็กซัสยิ่งไปกว่านั้นนะคะยังทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงซัพพลายเออร์ได้โดยตรงเมื่อมาถึงอเมริกากลางและให้โอกาสในการดึงทรัพยากรด้วยวิธีอื่นๆรวมรัฐเม็กซิโกทั้งหมดที่ติดกับอ่าวเม็กซิโกตั้งแต่ตามาอูริปัสไปจนถึงยูคาตันรวมถึงรัฐใกล้เคียงบางรัฐเช่นซานหลุยโปโตซีอีดันโกปรวยบาเชียปัสและกัมเปเชเป็นดินแดนของพันธมิตรระหว่างโรเซตัสกับกัฟคาเทลเมื่อเกิดการแยกตัวก็ชัดเจนว่าดินแดนเหล่านี้เป็นของชาวเซตัสแต่เพียงผู้เดียวเนื่องจากพวกเขายังมีความแข็งแกร่งกว่าในรัฐส่วนใหญ่ที่ประกอบเป็นดินแดนของตนและมีอาวุธที่มากกว่าเมืองหลวงของรัฐตามาลิปัสในระยะกลางการต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนต่างๆมีเสถียรภาพและเอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มเซตัสซึ่งระหว่างปี 2011 จนถึงปี 2015 กลายเป็นหนึ่งใน2 องค์กรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศรวมกับกลุ่มซินาโลอาคาเทลแต่องค์กรนี้ต้องเผชิญกับทางข้อพิพาทภายในกลุ่มที่เกี่ยวกับการควบคุมกลุ่มและการข่มเหงที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆจากทางการเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาการแตกแยกครั้งแรกขององค์กรเกิดขึ้นในปี 2012 เมื่อกลุ่มย่อยระดับภูมิภาคที่นำโดยนายอีวาน เบลาสเกตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเอลตาลิบันตัดสินใจแยกตัวเป็นอิสระกลุ่มตาลิบันซึ่งเป็นชื่อที่พวกเขาเรียกตัวเองได้ปฏิบัติการอยู่ในเขตเทศบาลต่างๆในซากาเตกัสซานหลุยโปโตซีโกอาวิลาอากัสกาเลียนเตสกวานาโฮโตและนูโวเลออนพวกเขาได้ก่อตั้งพันธมิตรกับกลุ่มกัฟคาเทลเพื่อโต้แย้งฐานที่มั่นบางแห่งของกลุ่มเซตัสในเมืองซากาเตกัสและซานหลุยโปโตซีซึ่งเป็นพันธมิตรที่ยังคงดำเนินต่อจนถึงทุกวันนี้เนื่องจากกลุ่มตาลิบันที่เหลืออยู่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกัฟคาเทลแล้วในช่วงทศวรรษแรกของทศวรรษที่ 21 เจ้าหน้าที่ได้มุ่งความพยายามไปที่ผู้แทนของกลุ่มเช่นเคซุส เอริเก อากิลาหรือเอลมามิโตและไฮเม กอนซาเลส ดูรันหรือเอลฮัมเมอร์เป็นต้นอย่างไรก็ตามค่ะคลื่นความโหดร้ายและเหนือสิ่งอื่นใดสถานการณ์อันเป็นต้นแบบของสงครามระหว่างกัฟคาเทลและกลุ่มเซตัสก็ได้ดึงความสนใจของเจ้าหน้าที่เม็กซิโกไปยังผู้นำส่วนกลางด้วยเหตุนี้กองทัพเรือจึงได้สังหารเฮริเบอร์โต ลาสกาโนหรือที่รู้จักในชื่อ C3 ที่เมืองโปเกโซรัฐโกอาวิลาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2012 ส่วนมิเกล อังเคล เตวิโยผู้สืบทอดตำแหน่งหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ C40 ก็ดำรงตำแหน่งอยู่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นแม้ว่าจะมีรายงานว่า
เขาได้ค้นล้มเอริเบอร์โต ลาสกาโนก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกสังหารก็ตามเจ้าหน้าที่ได้จับกุม C40 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2013 ที่เมืองอานาอัว จังหวัดนูโวเลออน ใกล้ชายแดนตามาริปัส ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นนะคะศาลสหรัฐเนี่ยได้ตัดสินให้ C40 มีความผิดฐานฟอกเงิน ผ่านการแข่งและเพาะพันธุ์ม้าพันธุ์แท้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับการหายตัวไป และการฆาตกรรมในภาคเหนือของรัฐโกอาวิลาโอมาเทรวิโยหรือ C42 นะคะซึ่งเป็นน้องชายของ C40 ยังคงรักษาอำนาจควบคุมของกลุ่มเทวิโยเหนือกลุ่มเซตัสแต่จากสถานการณ์ที่อ่อนแอลงเรื่อยๆเนี่ยมอนเตอเลฮันโดรูบิโดกรรมาธิการความมั่นคงแห่งชาติในขณะนั้นระบุว่าเนื่องจากพฤติกรรมรุนแรงของเขาจึงไม่ได้รับการยอมรับเช่นเดียวกับพี่ชายภายในองค์กรจึงต้องเผชิญกับการต่อต้านจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่ต้องการแยกตัวเป็นอิสระสถานการณ์นี้นำไปสู่การปะทะกันที่เพิ่มมากขึ้นภายในกลุ่มอาชญากรค่ะการจับกุม C42 นะคะได้ก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในองค์กรที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะสั้นนำไปสู่การแบ่งกลุ่มเซตัสออกเป็น2กลุ่มอิสระซึ่งยังคงดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้องค์กรแรกมีชื่อว่าโลเซตัสวีเอฮาเอสกูเอล่านำโดยริคาร์โดกาเลออนโอเวราซึ่งถูกลอบสังหารในเดือนกันยายน 2017องค์กรนี้ยังคงเป็นพันธมิตรกับกลุ่มกัฟคาเทลศักยภาพในการปฏิบัติการส่วนใหญ่ยังมุ่งเน้นไปที่รัฐตามาริปัสและทางตอนเหนือของรัฐเวลากรูสในทางกลับกันค่ะนอร์ทอีสต์คาเทลก็เป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดและอาจกล่าวได้ว่าเป็นทายาทกลุ่มเซตัสนอกเหนือจากชื่อขององค์กรคู่แข่งผู้นำของกลุ่มก็คือฮวนคาเรโดเทรวิโยซานเจสหลานชายของ C40 และ C42ซึ่งดูเหมือนว่ากลุ่มเซตัสนะคะยังคงรักษาโครงสร้างส่วนใหญ่ไว้และยังคงดำรงอยู่ในพื้นที่สำคัญที่กลุ่มเซตัสดั้งเดิมตั้งอยู่ด้วยเหตุนี้จึงไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่กลุ่มเซตัสเดิมยังคงปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐโกอาวิลาแม้ว่าอาจจะลดความเข้มข้นลงกว่าเดิมและใช้ตัวย่อที่ต่างกันก็ตามข้อเท็จจริงนี้ได้รับการยืนยันจากข้อเท็จจริงหนึ่งจากในเอลเคโลได้แถลงหลังจากถูกจับกุมที่เมืองซิลดัดกาเดลรัฐเบรากูสว่าเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มเซตัสนอร์ทอีสต์คาเทลในโกอาวิลาต่อมาผู้พิพากษาศาลชั้นต้นได้ยื่นคำร้องขอให้พิจารณาคดีของเขาระดับและลำดับชั้นของโรสเซตัสซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากวินัยทางทหารมีชื่อที่กำหนดยศและหน้าที่ของพวกเขาจากยศต่ำสุดไปสูงสุดมีดังนี้อันโกนปุนเตโรและเซลล์อื่นๆกลุ่มอาชญากรระดับล่างสุดก็คือกลุ่มสารเตี้ยค่ะซึ่งมีหน้าที่สอดแนมกิจกรรมของเจ้าหน้าที่หรือกลุ่มค้ายาอื่นโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลและเยาวชนรายได้น้อยอายุระหว่าง 12-25 ปีที่เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์และรถยนต์แม้กระทั่งรถที่ไม่มีป้ายทะเบียนก็ตามแต่ที่น่าสังเกตก็คือกลุ่มอาชญากรอื่นๆก็ใช้กลุ่มสารเตี้ยเพื่อสอดแนมการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่เช่นกันพวกเขาได้รับค่าจ้าง 5,000 เปโซทุก2 สัปดาห์และพวกเขาเหล่านี้ไม่ได้มาจากกองทัพลัดกาโชลัสกลุ่มที่น่าสนใจก็คือกลุ่มกาโชรัสบางครั้งก็เรียกว่าลาดฟรากัสซึ่งเป็นกลุ่มนักฆ่าหญิงที่รวมตัวกันโดยกลุ่มโรเซตัสค่ะแม้ว่ากลุ่มนี้จะอ่อนแอลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่กลุ่มนี้ก็ยังเคลื่อนไหวและเป็นส่วนสำคัญของกลุ่มเนื่องจากพวกเขายังมุ่งมั่นที่จะรีดไถและสังหารคู่ต่อสู้ผู้ก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธนี้ก็คือนางเอนาการเรนกูเอวาสซึ่งในขณะนั้นก็เป็นหุ้นส่วนของนายลากาลากาซึ่งต่อมาก็ได้กลายมาเป็นหัวหน้ากลุ่มเซตัสในรัฐอิดันโกบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือนางมิราเอยาโมเรโนการิออนอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อเล่นว่าลาฟากาซึ่งถูกจับกุมและดำเนินคดีในข้อหาเป็นหัวหน้ากลุ่มของเทศบาลในเมืองนูเอโวเลออนปัจจุบันนะคะเธอกำลังถูกดำเนินคดีในข้อหาค้ายาเสพติดฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครอบครองอาวุธที่กองกำลังของรัฐบาลกลางและการก่ออาชญากรรมอย่างเป็นระบบอปูเอสตาหรือมือสังหารลำดับชั้นนี้นะคะคล้ายกับหมู่ของกองทัพในเม็กซิโกเหล่าทหารเหล่านี้คือสมาชิกที่ปฏิบัติการในเมืองทั้งกลางวันและกลางคืนในขบวนรถปิกอัพ2 คันหรือจะมากกว่านั้นโดยทั่วไปก็จะมี12 คนการปฏิบัติการคล้ายกับหมวดและพวกเขาก็จะปฏิบัติการในเมืองต่างๆโดยได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเช่นสนับสนุนการยิงปืนหรือปฏิบัติการภารกิจตามเป้าหมายที่ผู้บังคับบัญชากำหนด
เดิมทีกลุ่มนี้เนี่ยก็คือหมู่ที่กลุ่มเซตาใช้ในการเคลื่อนที่และสมาชิกที่ผ่านการฝึกฝนทางทหารเนี่ยได้ทิ้งรูปแบบองค์กรนี้ไว้เป็นมรดกให้กับมือปืนรุ่นใหม่ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจอดีตทหารและคนหนุ่มสาวอายุระหว่าง 12-25 ปีสวมเสื้อกั๊กพกอาวุธสั้นยาวและทันสมัยเช่นเดียวกับทหารพวกเขาได้รับค่าจ้างระหว่าง 15,000 ถึง 60,000 เปโซทุก 2 สัปดาห์โคบราหรือ L และนี่คือระดับของผู้ที่รับผิดชอบจุดผลิตค่ะมีทั้งอาวุธยาวและอาวุธสั้นพวกเขายังรีดไถประชาชนผู้บริสุทธิ์พวกเขาไม่ได้มีพื้นฐานทางทหาร Los Nuevos Zetas กองกำลังไคบิเลสนะคะได้รวมเอาอดีตทหารกัวเตมาลาที่ผ่านการฝึกอบรมพิเศษด้านการรบในเมืองการรบในป่าและบุคลากรอื่นๆที่พกอาวุธเช่น AK-47 G3 และ M16 และก็อื่นๆอีกมากมายและระเบิดมือเสื้อเกราะกันกระสุนหมวกมองเห็นตอนกลางคืนและอุปกรณ์สื่อสารวิทยุความถี่สูงเข้าไว้ด้วยกันนอกจากนี้ก็ยังมีผู้หลบหนีจากกองกำลังพิเศษของสำนักงานป้องกันประเทศเช่นหน่วยเคลื่อนที่ทางอากาศกองกำลังพิเศษบุคลากรกองพันปืนไรเฟิลร่มชูชีพตำรวจทหารและกลุ่มทหารราบซึ่งล้วนได้รับการฝึกฝนพิเศษและผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆในสาขาทหารของตน BA ค่าโคบราหรือ BO ค่า L หรือกลุ่มเก่าค่ะลำดับชั้นนี้นะคะประกอบด้วยคนที่เชื่อถือได้แต่ขาดการฝึกทางทหารพวกเขาจึงสามารถเป็นเพียงผู้บัญชาการของโรสแอลหรือโคบาได้เท่านั้นเช่นเดียวกับกรณีของหน่วยที่เรียกว่านาย C40 ซึ่งรวมกับลาสกาบูรณาการข้อตกลงพันธมิตรของโรเซตัสกับพี่น้องเบนทราเรวาต่อมาเมื่อสมาชิกผู้ก่อตั้งอย่าล้มลง C40 ก็กลายเป็นหัวหน้าขององค์กรทั้งหมดจนกระทั่งถูกจับกุมโดยออกคำสั่งให้กับโรเซตัสทั้งกลุ่มใหม่และกลุ่มเก่าและสมาชิกคนอื่นๆเซตาแอนติกูโอแบบดั้งเดิมพวกเขาคือกลุ่มดั้งเดิมค่ะและส่วนใหญ่ก็เคยเป็นอดีตสมาชิกของกลุ่มเคลื่อนที่ทางอากาศกองกำลังพิเศษหรือ GAFE ซึ่งก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1990 และต้นทศวรรษ 2000 ส่วนใหญ่ถูกจับกุมหรือถูกสังหารในการปฏิบัติการของกองกำลังติดอาวุธหรือกลุ่มค้ายาฝ่ายศัตรู Otras Posicionesหรือตำแหน่งอื่นๆนอกเหนือจากโครงสร้างนี้ก็มีพี่ชายของกาเดนัสกิเลนที่รู้จักกันในชื่อโทนี่โทเมนตาที่ถูกกองทัพเรือเม็กซิโกสังหารแล้วได้ก่อตั้งกลุ่มโรสเอสโกปิโอเนสซึ่งประกอบด้วยอดีตทหารและพลเรือนแต่เนื่องจากมีข้อพิพาทระหว่างกาเดนัสกิเลนเมื่อพี่ชายของเขาพยายามเข้ามาแทนที่เขาในองค์กรพวกเขาจึงถูกถอดออกเนื่องจากกาเดนัสกิเลนตัดการสื่อสารทั้งหมดกับโทนี่โทเมนตาแม้ว่าเขาจะปล่อยให้โทนี่โทเมนตาทำงานด้วยตัวเองโดยไม่ไปรบกวนก็ตามนอกเหนือจากระดับก่อนหน้านี้แล้วนะคะผู้จัดการพลาซ่าแต่ละคนจะมีผู้ให้ข้อมูลนักบัญชีและมือปืนของตนเองซึ่งมือปืนมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยส่วนบุคคลของผู้บัญชาการซึ่งโดยปกติแล้วก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้และเครือข่ายในท้องถิ่นไม่มีปัญหาทางกฎหมายใดๆและพร้อมให้บริการเมื่อจำเป็นการเคลื่อนไหวของเขาจะอยู่ภายในเมืองเป็นหลักและรายงานตรงต่อผู้บัญชาการพลาซ่าลำดับนักบัญชีมีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุมทรัพยากรทางการเงินขององค์กรค่ะณสถานที่ดังกล่าวเขารับผิดชอบในการจ่ายเงินเดือนให้กับทุกคนรวมถึงเงินเดือนของพวกข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการสมรู้ร่วมคิดกับองค์กรนี้ด้วยโดยได้รับเงินจำนวนต่างๆจากองค์กรนอกจากนี้ก็ยังรับผิดชอบในส่วนของเงินเดือนซึ่งมีรายชื่อของข้าราชการทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาหัวหน้าฝ่ายบัญชีขององค์กรเป็นที่รู้จักในนามผู้บัญชาการซอนหลังจากเป็นหนึ่งในกลุ่มเซตัสกลุ่มแรกๆแต่ละโซนก็จะมีบ้านหลายหลังที่เตรียมและบรรจุโคเคนและเฮโรอีนเพื่อส่งไปยังร้านค้าในสถานที่เหล่านี้มีการชั่งน้ำหนักมีการตัดและบรรจุยาเสพติดที่นั่นมีช่างแปรรูปหรือช่างน้ำหนักทำงานอยู่ซึ่งรับผิดชอบการชั่งน้ำหนักยาเสพติดและห่อด้วยกระดาษที่เรียกว่าพิซซ่ามีเพียงผู้ก่อตั้งกลุ่มเซตัสที่เสียชีวิตหรือถูกคุมขังอยู่เท่านั้นที่มีหมวดหมู่นี้สมาชิกระดับนี้จะเรียกตัวเองว่าผู้สำเร็จการศึกษาหรือครูหรือวิศวกรในการสื่อสารของพวกเขาเนื่องจากพวกเขามีระดับที่สูงจนกระทั่งปี 2018 ค่ะการฝึกทหารยังไม่ได้มีความสำคัญสำหรับการเป็นผู้บัญชาการอีกต่อไปหัวหน้าเมืองหรือแม้แต่หัวหน้าสูงสุดขององค์กรโดยทั่วไปแล้วพวกเขาก็เป็นอดีตบุคลากรทางทหารและพลเรือนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปองค์กรแตกออกเป็นกลุ่มหรือเซลล์ที่ต่อสู้กันเองกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็คือคาเทลเดลนอเรสเต
ซึ่งทำสงครามกับโรเซตัสดั้งเดิมซึ่งเป็นกลุ่มที่หายไปในปี 2018 โดยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีหัวหน้าและผู้บังคับบัญชาอิสระของตนเองโดยไม่ต้องอยู่ภายใต้คำสั่งเดียวและด้วยการจับ C42 เนี่ยทำให้ไม่มีหัวหน้าสูงสุดเหลืออยู่ระหว่างครอบครัวเทรวิโยและ C43 ซึ่งเป็นสมาชิกดั้งเดิมคนสุดท้ายของโรเซตัสที่ถูกจับในปี 2018 ค่ะเราจะมาสรุปไทม์ไลน์วีรกรรมของกลุ่มและการปะทะกับคู่ต่อสู้ค่ะมีดังนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2004 ค่ะหน่วยคอมมานโดกลุ่มใหญ่ของเขาเนี่ยได้บุกโจมตีเรือนจำเอปัสซินกันและทำการปลดปล่อยสมาชิกโรเซตัส 25 คนในเดือนมิถุนายน 2005 อเลฮันโดร โคเอลโลหัวหน้าตำรวจถูกลอบสังหารหลังจากเข้ารับตำแหน่งได้เพียง 6 ชั่วโมงเดือนมีนาคม 2006 พวกเขาขู่ว่าจะฆ่าคนเพิ่มหากผู้มาแทนอเลฮันโดร โคเอลโลยังไม่ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าตำรวจในที่สุดเขาก็ยอมใจอ่อนหลังจากพบศพคนถูกเผา3 ศพข้างถนนในเมืองเดือนพฤศจิกายน 2006 นักร้องกลุ่มวาเลนติน เอลิซันเดถูกฆาตกรรมในขณะที่เขากำลังจะออกจากการแสดงที่งานเอ็กโปแฟร์ในเมืองเรโนซาตาเมาลิปัสเดือนกุมภาพันธ์ 2007 ค่ะสมาชิกกลุ่มโรเซตัสหลายคนเนี่ยได้สวมเครื่องแบบทหารสังหารเจ้าหน้าที่ตำรวจ 5 นายและผู้ช่วยฝ่ายบริหารอีก 2 นายและทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยได้รับบาดเจ็บในเมืองอากาปุนโกเดือนเมษายน 2007 ค่ะโรเซตัสก็ได้สังหารหัวหน้าตำรวจของจินปันซินโกขณะที่เขากำลังรับประทานอาหารที่ร้านอาหารกับครอบครัวของเขาเดือนพฤษภาคม 2007 จาซินโต กรานาดากัปตันกองทหารราบของเม็กซิโกเนี่ยก็ถูกจับตัวไปทรมานแล้วก็ถูกสังหารเดือนมิถุนายน 2007 ค่ะพวกโรเซตัสเนี่ยก็ได้ปล้นคาสิโนหลักๆหลายแห่งในนูเอโบเลออนเวลากรูสโกฮุยลาและบาฮาแคลิฟอร์เนียเดือนกันยายน 2008 เนื่องในโอกาสครบรอบวันประกาศอิสรภาพของรัฐมิโชอากังมีผู้คว้างระเบิดมือ3 ลูกใส่ฝูงชนในงานทำให้มีผู้เสียชีวิต8 รายและบาดเจ็บสาหัสอีกกว่า100 รายหลังจากการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งนี้เนี่ยครอบครัวมิโชอากังซึ่งเป็นองค์กรอาชญากรรมแห่งหนึ่งก็ได้เริ่มการล่าตัวกลุ่มอาชญากรซึ่งก่อให้เกิดความเป็นศัตรูกันต่อกลุ่มโรเซตัสเดือนกุมภาพันธ์ 2009 ค่ะนายพลเอริเกเตโลควิโนเนสที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยถูกลักพาตัวและก็ถูกสังหารนอกเมืองแคนคูนกินตานาโรในเดือนกุมภาพันธ์ 2010 ค่ะสงครามระหว่างกลุ่มกัปคาเทลและโรเซตัสเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในรัฐตาเมาลิปัสส่งผลให้เมืองชายแดนจำนวนมากกลายเป็นเมืองร้างเช่นแถบชายแดนที่รู้จักกันในชื่อลาฟอนเตราจิกาซึ่งประกอบด้วยเมืองมิเกลอาเลมันซิลดัตเมียกามาโกและนูเอโบซิลดัตกูเอเรโรความรุนแรงนี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่เมืองซิลดัตเมียไปจนถึงมอนเตเรมีการปะทะกันระหว่างกองทัพและมือปืนการลักพาตัวการฆาตกรรมการกันโชคทรัพย์การตั้งด่านตรวจยาเสพติดและการปิดกั้นทางหลวงและถนนสายหลักหลายครั้งในเมืองต่างๆเช่นเรโนซาเฮโรอิกามาตาโมโรสเช่นเดียวกันค่ะพวกเขาก็ทิ้งเมืองชายแดนดังกล่าวให้รกร้างว่างเปล่าด้วยความรุนแรงและความไม่ปลอดภัยจนเกือบจะหยุดกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมโดยสิ้นเชิงส่งผลให้ประชากรพื้นเมืองต้องอพยพออกจากชนบทไปยังส่วนในของประเทศและไปยังเมืองใหญ่ๆแทนความขัดแย้งในระยะแรกนะคะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มกัปคาเทลส่งผลให้กองกำลังโรเซตัสถอนทัพแต่หลังจากนั้นกองกำลังโรเซตัสก็ตอบโต้กลับโดยสามารถยึดเมืองบางเมืองคืนมาได้เช่นซิลดัตมอนเตเรซึ่งกองกำลังกัปคาเทลก็ยึดครองไว้ได้อย่างน้อย3 สัปดาห์ต้นเดือนมีนาคม 2010 ค่ะโรเซตัสก็ได้แยกตัวออกจากกัปคาเทลระหว่างเดือนมีนาคม 2010 ค่ะก็ได้มีการก่อเหตุฆาตกรรมยิงปืนและปะทะกับกองทัพตามมาด้วยการโจมตีของกลุ่มโรเซตัสซึ่งสามารถยึดเมืองนี้กลับคืนมาได้อีกครั้งและยังสามารถควบคุมรัฐนูเอโบเลออนทั้งหมดได้อีกด้วยการปะทะกันระหว่างกลุ่มโรเซตัสและกลุ่มกัปคาเทลเกิดขึ้นทั่วบริเวณชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกโดยมีขบวนรถบรรทุกมากถึง100 คันจากทั้ง2 ฝ่ายเข้าร่วมกลุ่มกัปคาเทลได้ใช้อักษรย่อรหัสประจำตัวของผู้บังคับบัญชาและตัวอักษร CDG ขณะที่กลุ่มโรเซตัสใช้อักษรย่อ C เซตาในภาษาสเปนในเดือนสิงหาคม 2010 ค่ะรัฐบาลกลางเม็กซิโกระบุว่าโรเซตัสเป็นผู้ก่อเหตุต่อเหตุการณ์สังหารหมู่ที่ตาเมาลิปัส
ซึ่งทำให้ผู้อพยพเสียชีวิต 72 ราย พฤศจิกายน 2010 กองทัพเม็กซิโกร่วมกับตำรวจสหพันธ์และกองทัพเรือได้เริ่มปฏิบัติการในพื้นที่ตอนเหนือของรัฐตามาลิปัสโดยอนุญาตให้ครอบครัวหลายร้อยครอบครัวเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ถูกในประเทศไปยังรัฐอื่นๆเป็นเวลานานหลายเดือนโดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในเขตเทศบาลเช่นซิลดาดเมียซึ่งมีผู้คนราว 4,000 คนได้เดินทางกลับมาวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2011 เจ้าหน้าที่สหรัฐไฮเมซาปาตาซึ่งประจำอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐถูกลอบสังหาร 18 มีนาคม 2011 กลุ่มมือปืนประมาณ 60 คนได้ก่อเหตุสังหารหมู่ที่เมืองอัลเลนเดรัฐโกอาวิลาเพื่อตอบโต้การทรยศหักหลังของสมาชิกกลุ่มที่ให้ข้อมูลแก่รัฐบาลสหรัฐอเมริกามีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตมากถึง 300 คนผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานคอมพิวเตอร์ควบคุมและบัญชาการความมั่นคงสาธารณะของนูเอโวเลออนนายโฮเมโรกิลเลโมซันซิโดเทรวิโนก็ได้ถูกสังหารตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน 2011 เป็นต้นมาก็พบศพ 193 ศพในเหตุสังหารหมู่ครั้งที่ 2 ในเมืองซานเฟอร์นันโดรัฐตามาลิปัส 17 พฤษภาคม 2011 ชาวกัวเตมาลา 21 คนถูกสังหารและถูกตัดศีรษะในฟาร์มแห่งหนึ่งในจังหวัดเปเตนประเทศกัวเตมาลาเดือนตุลาคม 2011 ค่ะกลุ่มเซตัสก็ได้ลี้ภัยส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ในโกอูวิลาซึ่งบรรดาผู้นำกลุ่มค้ายาพยายามจัดระเบียบกองกำลังของตนใหม่เดือนพฤศจิกายน 2011 โลเซตัสก็ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับการแสดงตนในเขตเทศบาลโซเลดาสเตกราเซียโนซานเจสและซานลุอิสโปโตซีโดยทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศรับสมัครโดยใช้ตำรวจแห่งรัฐเทศบาลและรัฐมนตรีระหว่างปี 2011 และปี 2012 โลซิตัสก็ประสบกับภาวะกระดูกหักหลายแห่งภายในโครงสร้างของกลุ่มค่ะอันเนื่องมาจากการเสียชีวิตของเอริเบโต ลาสกาโนหรือ C3 นั่นเองและก็ต่อมาด้วยการจับกลุ่ม C40 ความรุนแรงของการแบ่งแยกเหล่านี้ทำให้หลายเซลล์ของโลซิตัสข้ามไปยังกลุ่มกรับคาร์เทลในเดือนมิถุนายน 2012 เอเดน ซาบาตาแรปเปอร์ชาวเม็กซิกันถูกสังหารในเมืองนูเอโบเลออนพร้อมด้วยสมาชิก 3 คนในกลุ่มเมนเตเอ็นบรันโกของเขาพวกเขาได้โจมตีของผู้ก่อการร้ายที่คาสิโนรอยัลในมอนเตเรซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 52 รายและบาดเจ็บอีก 10 รายเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2013 กลุ่มติดอาวุธได้บุกโจมตีเรือนจำปิเอดัสเนกราสในเมืองโกอาวิลาและสามารถปล่อยตัวนักโทษได้ 132 คนนักโทษเหล่านี้ถูกใช้เป็นมือปืนมาเป็นเวลานานโดยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเซตัสที่ถูกคุมขังอยู่แล้วภายในเวลาไม่กี่เดือนผู้หลบหนีมากกว่า 40% ก็ถูกจับและอีก 35% ก็ถูกสังหารในการปะทะกันในเขตเทศบาลต่างๆของเมืองโกอาวิลาทั้งนี้ 10% ของผู้หลบหนีเป็นผู้หญิงทฤษฎีที่รัฐบาลเสนอก็คืออาชญากรหลบหนีผ่านอุโมงค์ที่สร้างขึ้นจากภายในแม้ว่าอีกทฤษฎีหนึ่งจะชี้ให้เห็นว่าผู้คุมถูกซื้อตัวหรือถูกข่มขู่และผู้หลบหนีได้หลบหนีผ่านประตูหลักและขึ้นรถบัสโดยสาร2 คันซึ่งเป็นความเป็นไปได้ที่ชัดเจนกว่าเนื่องจากการหลบหนีใช้เวลาเพียงประมาณ10 นาทีเท่านั้นนับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งของกลุ่มกรับคาร์เทลทั้ง2 องค์กรก็ได้เพิ่มจำนวนสมาชิกโดยการรับคนรุ่นเยาว์และบังคับให้พวกเขาทำงานเพื่อจุดประสงค์ของตนเองเดือนตุลาคม 2013 ค่ะผู้นำกลุ่มโรเซตัสก็ได้พยายามยึดดินแดนที่เสียไปให้กับกลุ่มกรับคาร์เทลกลับคืนมาโดยส่งกำลังเสริมไปทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลให้ภูมิภาคที่รู้จักกันในชื่อลาฟอนเตราจิกาซึ่งเป็นภูมิภาคที่กลุ่มกรับคาร์เทลควบคุมอย่างหนักกลับมาอยู่ในสถานการณ์การสู้รบระหว่างกลุ่มค้ายาทั้งสองอีกครั้งหลังจากช่วงเวลาสั้นๆของสันติภาพระหว่างทั้ง2 ฝ่ายแต่ก็ยังคงมีการเผชิญหน้ากันอยู่โลเซตัสก็สามารถควบคุมรัฐนูเอโบเลออนทั้งหมดมาได้ครึ่งหนึ่งที่เรียกว่าฟรอนเตราจิกาพร้อมทั้งการบุกรุกและปฏิบัติการบางส่วนในกามาโกและมิเกลอเลมันและโดยแท้จริงแล้วก็คือทั้งรัฐตามาริปัสยกเว้นอีกครึ่งหนึ่งของชายแดนและชายฝั่งทั้งหมดของรัฐซึ่งไปถึงเขตเมืองแทมปิโกซิลดาดมาเดโรและอันตามิลา
ซึ่งยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มกราฟคาร์เทลแก๊งค้ายาทั้งเซตาสและกราฟคาร์เทลเนี่ยต่างก็ประสบปัญหาความขัดแย้งภายในอย่างต่อเนื่องเลยค่ะโดยส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2013 ซึ่งในปี 2014 รัฐบาลสหรัฐของบารักโอบามาในขณะนั้นก็ได้อธิบายว่าโรเซตัสเนี่ยเป็นภัยคุกคามระดับโลกเทียบได้กับกาโมราในอิตาลียากุซ่าในญี่ปุ่นหรือ Circle of Brothers ในรัสเซียในปี 2016 นะคะโรเซตัสก็ถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติในเม็กซิโกที่ก่อตั้งขึ้นจากกลุ่มทหารชั้นยอดที่หลบหนีจาก GAFE BFP ของกองทัพเม็กซิโกเนื่องจากการโจมตีจากเจ้าหน้าที่และกลุ่มค้ายาคู่แข่งซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ยจึงอนุญาตให้ทุกคนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนทางทหารเนี่ยเข้าร่วมองค์กรได้โดยทั่วไปแล้วนะคะรับเยาวชน 15 ปีขึ้นไปและมีความเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมระหว่างประเทศหลังจากจับกลุ่ม C42 เนี่ยกลุ่มค้ายาได้แยกออกเป็น 2 ฝ่ายที่ยังคงทำสงครามกันจนถึงปี 2018 ฝ่ายหนึ่งเนี่ยนำโดย C43 ซึ่งเรียกว่า Bieca Escuelaซึ่งถูกจับกุมในเมืองเม็กซิโกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2018 และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือกิโกเทรวิโยซึ่งเรียกว่าคาเทลเดลโนเรสเตซึ่งถูกจับกุมในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2016 เดือนเมษายน 2020 นะคะกลุ่มโรเซตัสก็ได้แจกจ่ายอาหารในเขตเทศบาลโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ประชาชนที่ได้รับการสนับสนุนนั้นนะคะในปัจจุบันยังตกเป็นเหยื่อของข้อพิพาทระหว่างกลุ่มค้ายาเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2018 เนี่ยด้วยการหายตัวไปของกลุ่ม Vieca Escuela โดยลาเซตัสหนึ่งในสาเหตุหลักของความขัดแย้งภายในแก๊งค้ายาโรเซตัสก็คือการที่ผู้นำแก๊งค้ายาบางคนเนี่ยกล่าวหาพี่น้องเทรวิโยก็คือ C40 และ C42 ว่าทรยศต่อผู้นำคนอื่นๆขององค์กรเช่นเอลมามิโตและเอลลาสกาเอลเร็กและอื่นๆซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่เนื่องจากพี่น้องเทรวิโยเนี่ยถูกกล่าวหาว่าทำข้อมูลรั่วไหลเกี่ยวกับที่อยู่ของพวกเขาเพื่อควบคุมแก๊งค้ายาโดยสมบูรณ์เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เกิดการโต้เถียงภายในระหว่างกลุ่มเซตัสที่เรียกตัวเองว่า The Old Guard หรือ The Old School ซึ่งพยายามยึดครองและโต้เถียงดินแดนกับพี่น้องเทรวิโยซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มเซตาอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าคาเทลเดลนอเรสเตนั่นเองค่ะลองพิจารณาความสำคัญของเมืองโคอาวิล่าตอนเหนือในภูมิรัฐศาสตร์ของอาชญากรรมขององค์กรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโกรัฐตามาลิปัสตั้งอยู่ใกล้กับเขตตอนเหนือของรัฐโกอาวิลาทำให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการตามธรรมชาติขององค์กรอาชญากรรมทั้งสองเราจะกล่าวถึง3ประเด็นหลักก็ได้แก่ประการแรกนะคะความสำคัญทางภูมิศาสตร์และภูมิภาคนี้สำหรับกิจกรรมทางอาญาประการที่2เนี่ยประวัติโดยย่อของกิจกรรมเหล่านี้โดยมุ่งเน้นไปที่การก่อตั้งกลุ่มเซตัสในโคอาวิล่าตอนเหนือและสุดท้ายลักษณะเฉพาะบางประการของการยึดครองภูมิภาคนี้ของกลุ่มเซตัสแม้ว่ากลุ่มเซตัสนะคะจะปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องในเขตเทศบาลหลายแห่งของรัฐโกอาวิล่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจนกลายมาเป็นกลุ่มค้ายาที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเกือบทั้งรัฐแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเน้นย้ำถึงความสำคัญของพื้นที่ตอนเหนือของรัฐในการดำเนินงานของพวกเขาเราจะเน้นในเมืองปีเอดรัสเนกรัสเนื่องจากเป็นเขตเทศบาลที่สำคัญที่สุดทั้งในแง่ของจำนวนประชากรและการเชื่อมต่อกับภูมิภาคและสะพานข้ามพรมแดนกับอีเกิลพาสรัฐเท็กซัสที่ตั้งของปีเอดรัสเนกรัสยังมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ด้วยเหตุผลหลายประการได้แก่สามารถเข้าถึงพรมแดนยาว512กิโลเมตรระหว่างรัฐโกอาวิล่าและสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเส้นทางการค้ายาเสพติดเงินอาวุธและบุคคลและสินค้าอื่นๆระหว่างรัฐโอกาวิล่าและรัฐเท็กซัสอันที่จริงนะคะจากการตรวจสอบก่อนหน้านี้เนี่ยพบว่าธุรกิจอาชญากรรมในภูมิภาคเนี่ยกระจุกตัวอยู่ณจุดนั้นเมืองนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับเมืองอื่นๆเช่นซันติโยมอนเตเรนูโวลาเลโดมอนโควาและอากุย่าทำให้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการประสานงานกิจกรรมอาชญากรรมในภาคเหนือของเม็กซิโกในแง่นี้เนี่ยทำเลที่ตั้งของปีเอดรัสเนกรัสอยู่ใกล้กับนูโวลาเรโดรัฐตามาลิปัสซึ่งถือเป็นจุดเด่น
เมืองนี้นะคะก็ถือเป็นเมืองหลวงของกลุ่มเซตาสเนื่องจากเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการหลักขององค์กรในประเทศเมืองเหล่านี้เนี่ยตั้งอยู่ห่างกันประมาณ177กิโลเมตรซึ่งถือเป็นระยะทางที่สามารถเดินทางได้ภายใน 2-3 ชั่วโมงด้วยความเร็วเฉลี่ย90กิโลเมตรต่อชั่วโมงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการขยายอิทธิพลของกลุ่มเซตาสเนี่ยก็ไปยังเมืองปิเอดรัสเนกรัสสามารถมองได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่สมเหตุสมผลประการแรกนะคะเป็นเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมีขนาดกลางที่ใกล้ที่สุดและประการที่ 2เพราะเมืองหลายแห่งใกล้กับนูโวลาริโตเช่นเรโนซามาตาโมโรสมอนเตเรและวิกตอเรียก็มีสมาชิกกลุ่มกัฟคาร์เทลจำนวนมากเช่นกันดังนั้นการขยายอิทธิพลไปยังพื้นที่ปิเอดัสเนกรัสและอากูย่าจึงมีความเสี่ยงและความพยายามน้อยกว่าจำไว้ว่าในช่วงแรกเริ่มขององค์กรผู้นำกลุ่มกัฟคาร์เทลก็ได้จำกัดการค้ายาเสพติดของกลุ่มเซตาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยึดจุดผ่านแดนของมาตาโมโรสและเรโนซาไว้เป็นของตัวเองกล่าวโดยสรุปแล้วนะคะปิเอดัสเนกรัสกลายเป็นหนึ่งในเมืองสำคัญในโครงสร้างของกลุ่มเซตาสหลักฐานนี้พิสูจน์ได้จากรายชื่ออาชญากรที่ในช่วงหนึ่งของอาชีพอาชญากรเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าลานกว้างในเมืองและเป็นแกนนำในเหตุการณ์สำคัญขององค์กรซึ่งได้มีการกล่าวถึงอย่างละเอียดในหนังสือ NL de Samparoซึ่งในส่วนนี้ก็ไปหาอ่านกันได้กลุ่มเซตาสนะคะเติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธที่ทรงอิทธิพลและน่าเกรงขามที่สุดในเม็กซิโกจนกระทั่งความขัดแย้งภายในและการสูญเสียผู้นำคนสำคัญนำไปสู่การล่มสลายขององค์กรการเติบโตของกลุ่มนี้ก่อให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธและความรุนแรงที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสงครามอาชญากรรมของเม็กซิโกปัจจุบันกลุ่มเซตาสก็เป็นองค์กรที่แตกแยกกันโดยรวมตัวกันด้วยชื่อเพียงเล็กน้อยและก็พึ่งพารายได้จากอาชญากรรมในพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆแทนที่จะพึ่งพาการค้ายาเสพติดข้ามชาติความเชี่ยวชาญด้านโลจิสติกและการฝึกฝนทางทหารของกลุ่มเซตาสมีส่วนสำคัญค่ะในการก้าวขึ้นสู่อำนาจพวกเขาเป็นที่รู้จักในด้านการใช้อาวุธและเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัยรวมถึงวินัยทางการทหารในการวางแผนปฏิบัติการและรวบรวมข้อมูลข่าวกรองในขณะนั้นนะคะสำนักงานปราบปรามยาเสพติดแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ DEA กล่าวถึงพวกเขาว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มบังคับใช้กฎหมายที่มีความซับซ้อนรุนแรงและก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากที่สุดต่างจากกลุ่มอาชญากรอื่นๆกลุ่มเซตาสยังไม่ได้ซื้อพันธมิตรแต่กลับสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูแทนพวกเขาทรมานเหยื่อแขวนคอศพและสังหารยังไม่เลือกหน้าพวกเขาเลือกที่จะยึดครองดินแดนด้วยวิธีการทางทหารใช้กำลังยึดครองและฉวยโอกาสจากอาชญากรรมแม้ว่าการฝึกทหารจะลดน้อยลงตามกาลเวลาแต่ความโหดร้ายของพวกเขาก็ยังคงเหมือนเดิมกลุ่มคู่แข่งที่ต่อสู้เพื่อโค่นล้มกลุ่มเซตาสได้นำกลยุทธ์บางอย่างของพวกเขามาใช้และรู้สึกว่าจำเป็นต้องติดอาวุธประเภทเดียวกันเพื่อแข่งขันกันส่งผลให้ความรุนแรงในประเทศทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นพวกเขายังได้รุกคืบเข้าสู่กัวเตมาลายึดครองพื้นที่ลักลอบค้ายาเสพติดเชิงยุทธศาสตร์ผ่านความรุนแรงอันเป็นเอกลักษณ์กลุ่มเซตาสได้สร้างเครือข่ายการค้ายาเสพติดระหว่างประเทศครอบคลุมตั้งแต่อเมริกากลางไปจนถึงโคลัมเบียเวเนซุเอลายุโรปสหรัฐอเมริกาและแอฟริกาตะวันตกการควบคุมอาณาเขตของแต่ละกลุ่มท้องถิ่นยังทำให้พวกเขาแสวงหาผลประโยชน์จากกิจกรรมอาชญากรรมอื่นๆที่เกิดขึ้นในดินแดนของตนกลุ่มนี้ยังเริ่มแสวงหาความคุ้มครองทางการเมืองและในที่สุดก็แทรกซึมเข้าไปในรัฐบาลของรัฐตามาริปัสและเวลากรูสแม้กลุ่มเซตาสจะเติบโตอย่างรวดเร็วก็ตามนะคะแต่ความแตกแยกที่ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้จุดแตกหักก็คือความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยลงระหว่างพี่น้องตระกูลเทรวิโอนอกจากนี้แล้วนะคะการโจมตีครั้งสำคัญหลายครั้งยังส่งผลให้กลุ่มเซตาสอ่อนแอลงด้วยการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดก็คือการสูญเสียผู้นำหากปราศจากผู้นำจากส่วนกลางที่ชัดเจนกลุ่มเซตาสจึงแตกออกเป็นกลุ่มและกลุ่มท้องถิ่นขนาดเล็กที่เป็นอิสระแต่ละกลุ่มก็มีภารกิจลำดับความสำคัญและพันธมิตรของตนเองการสลายตัวของความสามัคคีในชาติประกอบกับการสูญเสียอิทธิพลในอเมริกากลางทำให้การค้ายาเสพติดข้ามชาติเป็นเรื่องยากลำบากยิ่งขึ้นสำหรับกลุ่มเซตาส
กลุ่มท้องถิ่นพึ่งพาผลกำไรจากเศรษฐกิจอาชญากรรมขนาดเล็กในดินแดนที่พวกเขาเนี่ยควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันกลุ่มเล็กๆในท้องถิ่นที่ครั้งหนึ่งเคยใช้ชื่อเซตาสเนี่ยก็ยังคงปฏิบัติการอยู่ในดินแดนที่กลุ่มเซตาสเนี่ยเคยควบคุมอยู่ในการที่กองทัพเรือเม็กซิโกจับกลุ่มผู้นำกลุ่มเซตาสหรือนาย C43 เนี่ยการจับกลุ่มเขาเนี่ยยิ่งทำให้กลุ่มที่อ่อนแอและแตกแยกอยู่แล้วเนี่ยแตกแยกกันมากยิ่งขึ้นค่ะนับตั้งแต่นั้นนะคะกลุ่มเซตาสก็ไม่ได้ดำรงอยู่เป็นองค์กรเดียวอีกต่อไปก็มีหลายกลุ่มอิสระอย่างที่กล่าวไปข้างต้นค่ะบางกลุ่มเนี่ยก็มีฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งขึ้นในระดับภูมิภาคแต่ก็ไม่มีกลุ่มใดค่ะที่แข็งแกร่งพอที่จะขยายไปทั่วเม็กซิโกกลุ่มเซตาสนะคะไม่ได้เป็นองค์กรอาชญากรรมที่เป็นหนึ่งเดียวอีกต่อไปการแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มต่างๆอย่าทำให้การระบุตัวผู้นำกลุ่มอย่าทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย C40 เป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดของกลุ่ม North East Cartel เขาก่อตั้งเครือข่ายมือสังหารของกลุ่มที่รู้จักกันในชื่อกองกำลังจากนรกและกลายมาเป็นเป้าหมายสำคัญของทางการเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาแต่เมื่อถึงเวลาที่เขาถูกจับเนี่ยก่อให้เกิดกระแสความรุนแรงที่ก่อขึ้นโดยกลุ่มโนเรสเต้หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็ถูกส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาและเข้ารับการพิจารณาคดีในข้อหาค้ายาเสพติดก็ยังไม่ชัดเจนค่ะว่าใครเนี่ยเป็นผู้นำกลุ่มหลักของกลุ่มเซตาสแม้ว่าพี่น้องเทรวิโยเนี่ยจะถูกจับกุมแต่กลุ่ม North East Cartel เนี่ยก็ยังคงควบคุมฐานที่มั่นเดิมในนูโวลาเรโดได้อย่างเหนียวแน่นซึ่งภาพกราฟฟิตี้ที่พาดพิงถึงกลุ่มนี้พบได้ทั่วเมืองแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยควบคุมพื้นที่นี้เกือบทั้งหมดกลุ่มเซตาสมักอาศัยพันธมิตรชั่วคราวกับกลุ่มต่างๆเช่นฟามิเลียมิโชอาคานาและองค์กรเบลตราเลวาเพื่อต่อต้านคู่แข่งความเป็นศัตรูของกลุ่มกับองค์กรเดิมอย่างกับคาเทลและซินาโลอาคาเทลนับตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยกลุ่มคาเทลเดลนอเรสเต้เนี่ยก็ได้ปะทะกับกลุ่มต่างๆในกลุ่มกราฟคาเทลและเซตาสกลุ่มซินาโลอาคาเทลและ CJNG นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มอิสระอื่นๆอีกด้วยค่ะซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลุ่มเซตาสวีเอคาเอสกูเอล่าเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับ CJNG และกลุ่มย่อยของกลุ่มกับคาเทลที่รู้จักกันในชื่อเมโทรสเพื่อสนับสนุนการรุกรานของ CJNG ตามแนวชายแดนสหรัฐเม็กซิโกผ่านรัฐตามาริปัสอย่างไรก็ตามค่ะพันธมิตรเหล่านี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแล้วก็บ่อยครั้งมากซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ต้องดูต่อไปค่ะและปัจจุบันเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2025 พี่น้องตระกูลเทรวิโยโมลาเลสเนี่ยอดีตผู้นำกลุ่มค้ายาโลเซตาสที่ถูกส่งตัวไปยังสหรัฐอเมริกาพร้อมกับผู้ค้ายาเสพติดชื่อดังอีก27รายทั้งคู่เนี่ยถูกส่งตัวไปยังกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งพวกเขาเนี่ยจะต้องเผชิญกับกระบวนการทางอาญาพวกเขาได้รับการจัดเตรียมเอกสารโดยทนายความจากบริษัทต่างๆถึง7แห่งค่ะซึ่งนาย C40 กับนาย C42 เนี่ยก็ได้ว่าจ้างอัยการสหรัฐที่มีชื่อเสียงอย่างน้อย7คนเพื่อรับมือกับข้อกล่าวหาของรัฐบาลกลางเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดการฟอกเงินและการประกอบธุรกิจทางอาญาอย่างต่อเนื่องเป้าหมายของพวกเขาก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตในการพิจารณาคดีที่กำหนดไว้ในวันที่13มิถุนายนที่วอชิงตันดีซีตามที่สื่อของเม็กซิโกเนี่ยเปิดเผยซึ่งผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางนะคะก็ได้กำหนดวันนัดพิจารณาคดีซึ่งผู้เชี่ยวชาญเห็นว่ามีความสำคัญเพื่อทบทวนสถานะของคดีอาญาฝ่ายจำเลยเนี่ยก็ได้ยื่นเอกสารหลายร้อยหน้าเลยค่ะโดยให้เหตุผลว่าความร่วมมือในคดีนี้ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งและคำร้องบางส่วนของอัยการก็ละเมิดเอกสิทธิ์ทางกฎหมายอดีตผู้นำแก๊งโรเซตาทั้งสองนะคะก็ต้องเผชิญกับกระบวนการยุติธรรมที่ซับซ้อนซึ่งไม่ได้รับการคุ้มครองตามปกติจากสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งอาจจำกัดบทลงโทษได้แหล่งข่าวฝ่ายตุลาการระบุว่ารัฐบาลสหรัฐนะคะอาจจะใช้โทษประหารชีวิตค่ะทีมกฎหมายของพี่น้องเทรวิโยเนี่ยประกอบด้วยทนายความชั้นนำนะคะซึ่งค่าบริการทนายความก็จะอยู่ระหว่างที่ 1,000 ถึง 1,500 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเลยซึ่งรวมถึงแฟรงค์เปเรสนะคะทนายความของรัฐเท็กซัสซึ่งก็เป็นตัวแทนของเอลมาโยซัมบาดาด้วยแล้วก็มีอีกหลายคนเลยค่ะผู้เชี่ยวชาญระบุว่าบริการทางกฎหมายเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงได้เฉพาะจำเลยที่มีเงินทุนสนับสนุนจำนวนมากเท่านั้นต่างจากเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายอื่นๆที่ถูกส่งตัวข้ามแดนเช่นราฟาเอลกาโรกินเตโรซึ่งถูกตั้งข้อหาต่อหน้าอัยการพี่น้องเทวิโยเนี่ยได้ว่าจ้างทนายความเอกชนชั้นนำสำนักงานอัยการกล่าวค่ะว่าพี่น้องทั้งสองนะคะก่ออาชญากรรมหลายกระทงเลยค่ะก็ได้แก่การค้ายาเสพติด
การฟอกเงินการครอบครองอาวุธผิดกฎหมายและดำเนินการกิจกรรมองค์กรอาชญากรรมนับตั้งแต่เดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ยื่นคำร้องเพื่อสรรหาทนายความใหม่โดยชี้ให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยกำลังพยายามต่อรองคำรับสารภาพเพื่อหลีกเลี่ยงโทษสูงสุดยุคสมัยของกลุ่มเซตัสในฐานะกลุ่มอาชญากรที่น่าเกรงขามที่สุดของเม็กซิโกและองค์กรค้ายาเสพติดที่มีเครือข่ายข้ามชาติอันกว้างใหญ่เนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วอย่างไรก็ตามค่ะกลุ่มคาเทลเดลนอเรสเตและก็กลุ่มโรเซตัสเวียฮาเอสกวาลาก็ยังคงดำเนินงานและดึงอำนาจจากเครือข่ายท้องถิ่นและรากฐานทางประวัติศาสตร์อันลึกซึ้งในเมืองต่างๆที่พวกเขาดำเนินการอยู่และนี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่มโรเซตัสนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่แอนนะคะหามาได้ในวันนี้ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะซึ่งหากใครรับฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอบพระคุณมากๆเลยและนี่ก็คือตัวอย่างของกลุ่มอาชญากรที่โหดร้ายที่ไม่ควรทำตามโดยเด็ดขาดค่ะเนื่องจากแม้ว่าจะได้รับผลประโยชน์จำนวนมากในระหว่างทางแต่จุดจบเนี่ยมักจะไม่สวยเสมอส่วนใหญ่ก็คือการจบชีวิตอยู่ดีถ้าหากเรานึกถึงครอบครัวข้างหลังแล้วหรือคนที่รักแล้วเนี่ยการนำตัวเองไปพัวพันกับกลุ่มเหล่านี้แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ตัวเราที่ถูกทรมานแต่มารวมไปถึงครอบครัวเราด้วยและต้องตระหนักว่าการเข้าไปแล้วเนี่ยยากที่จะออกมาได้นอกจากการถูกเก็บอย่างเดียวหากเราเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ก็ไม่มีใครจะรักเราได้เหมือนกับครอบครัวเราที่แท้จริงและหากเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและก็ความคิดเห็นกันและหากใครนะคะชื่นชอบการเล่าเรื่องของช่องนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันรวมถึงกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและวันนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ